ครับนี่จากร้านหมายไทยมูลทิศครับนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่บ่อลมเปิดกล่องออกมานะครับจะมีอุปกรณ์มีบ่อลมนะครับก็วิธีการใส่วิธีการติดตั้งก็มีสายล็อกติดกับบ่อนะครับแล้วก็ถอดบ่อออกมานี้แล้วก็มีอุปกรณ์การปะอุปกรณ์เวลารั่วนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ปะได้แล้วก็ถอดออกมาครับกดยึดมาจะมีด้านในเป็นสลักนี้ครับที่บอกนี้เราจะมีสอนเอาไว้ให้เป่าลมนะครับแล้วก็หมุนออกมานะครับหมุนสอนตรงนี้ออกมาเพื่อจะเป่าลมเข้าไปตัวนี้เราใช้ปากเป่าได้นะครับอย่าเอาหัวลมเป่าหรือใช้ปั๊มลมเดี๋ยวมันจะแตกนะครับเราใช้ปากเป่าพอประมาณแล้วก็ล็อกสอนนะครับแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมครับผมแล้วต่อไปครับขั้นตอนการใส่ครับผมเรากรองมาครับจะมีสายนี้นะครับจะมีตะขอให้ใส่ตรงนี้นะครับทั้งสองข้างแล้วก็ใส่ไปในข้างตรงนี้ประกบเข้าไปอย่างนี้นะครับยางตัวนี้จะยืดได้นะครับเราก็จะขอเลยครับผมอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับถ้ามันตึงไปครับเรามีตัวนี้ปรับได้สายเสร็จนะครับมันเป็นลักษณะแบบนี้ถ้ามันแน่นไปเราปรับตัวนี้ได้นะครับปรับสายตัวนี้ได้เพราะว่าเดี๋ยวปั๊มจะขาดนะครับก็จะเอาขนาดไหนระดับไหนครับปรับได้เลยครับตามสะดวกครับโอเคข้างหน้าเสร็จสิ้นครับผมโอเคนี่ครับอันนี้ด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังคนซ้อนเปิดออกมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนี่มีเหมือนกันครับที่มือการใช้ก็ที่ป่ารอยรั่วครับสารัดเหมือนกันครับนะครับแบบเดียวกันครับผมแกะมาครับก็ดึงไส้ในออกมาแบบนี้แล้วก็เป่าลมเหมือนกันครับผมเป่าลมเข้าไปเหมือนกันเอาพอประมาณนะครับลมข้างในไม่ต้องคือให้มันให้ตัวได้นะครับอย่าให้มันแน่นมากเพราะเวลาเรานั่งมันจะแตกแต่สายเหมือนเดิมครับสายขนาดนี้ครับก็ใส่เข้าไปนะครับ ก
นี้นะครับจะมีที่เกาะอยู่นะครับ เป็นหัวเกาะอยู่ประมาณนี้ครับเกาะลักษณะนี้นะครับผมพอเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม โอเค นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ระวังสายกับตัวล็อกเบาะให้มันตรงกันนะครับพอประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ครับทดสอบเรามาทดสอบกันครับมันก็จะยืดหยุ่นได้นะครับมันจะนิ่มๆนะครับเวลาเราขี่ทางไกลมันจะไม่เมื่อยช่วยได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็แอดมาถามหรือว่าโทรมาถามที่ร้านทางร้านได้เลยนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ